อากาศจะดีมั่งไม่ดีมั่งก็คงไม่ใช่อากาศแต่มันก็เป็นอากาศหรือว่าอากาศคือดูหรือว่าฤดูคืออากาศทั้งสองอย่างเป็นอากาศและฤดูเวลาตกเวลาฝนตกมันก็ตามของสภาพอากาศบางทีไม่ใช่ฤดูของมันก็ตกก็เพราะธรรมชาติ